สวัสดีครับพัฒนาช่อง Tech Adopt นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาคุยกับพวกเราเรื่องงานหลักก็ต้องดูงบประมาณก็ต้องทำเราจะเอายังไงดีกับชีวิตของพวกเราชาวไอทีนะครับบอกผมได้ไหมนะครับบอกพี่ได้ไหมนะครับไม่ใช่เรียกพี่ได้ไหมนะนี่หัวข้อเป็นไงฮะหัวข้อที่ตั้งน่าสนใจไหมครับอันนี้พูดไปแล้วเนี่ยเหมือนดูแบบเราเนี่ยนะครับเราจะแบบชื่นมื่นนะแต่ภายใต้ความชื่นมื่นที่จะคุยในหัวข้อนี้ก็ต้องบอกว่านะมันเองหัวข้อนี้เนี่ยบอกว่าหลายๆคนเจอนะครับผมไม่ได้บอกนะว่าหัวข้อนี้เองเนี่ยเหมาะสมกับใครแต่ใครก็ตามที่ทำหน้าที่ IT ขององค์กรนะครับองค์กรใหญ่ๆก็อาจจะเป็น CIO แต่ CIO ท่านเองก็อาจจะไม่ได้มานั่งแตะเรื่องพวกนี้โดยตรงหรอกนะครับอาจจะมีเหล่าเมเนเจอร์ทั้งหลายทั้งปวงที่คอยที่จะมาดูเรื่องพวกนี้ให้นะครับแต่องค์กรใดๆก็ตามที่เป็น flat organization หมายความว่าไม่ได้มีลำดับชั้นเยอะมากมาย IT Manager IT Director CIO นะครับ CIO จะให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้เพราะมันเป็นเรื่องของแผนนะครับเรื่องของ finance management finance มันก็คือเกี่ยวกับการเงินถูกไหมที่เรากำลังคุยกันอยู่ก็คือแผนงบประมาณว่าองค์กรเราเนี่ยนะครับมีการใช้งาน IT แล้วแน่นอนว่าการใช้งาน IT ของเราเองในองค์กรของเราเนี่ยมีอยู่2แบบที่1คือเราซื้อมาครั้งแรกมันอาจจะมีการรับประกันหลายๆปีอย่างเช่น3ปี5ปีแล้วแต่ที่เราเลือกแต่ว่ามันก็จะมีพวกที่เราซื้อแล้วจะต้องต่อ renew ทุกๆปีอีกแบบที่3มีนะแบบที่3ก็คือนะครับเราเองเนี่ยนะครับใช้ของเดิมที่เราซื้อแล้วมีการรับประกัน3ปีใช่ไหมพอครบ3ปีมันจะหมดอายุเราเองจะต้องวางแผนก่อนว่าต่อ MA ของโซลูชันหรือชุดทั้งฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์เอาเป็นฮาร์ดแวร์ก่อนนะเราจะต้องวางงบประมาณมันจะต้องมีการทำเรื่องตัวเลขใช่ไม่ใช่นะครับหลายๆคนจะตอบคำถามว่าถูกต้องแล้วครับพี่รักนะครับต่อมาอีกแบบหนึ่งก็คือว่าเราเองเนี่ยนะครับจะต้องวางแผนว่าจะต้องดูซิว่าองค์กรของเราเองเนี่ยจะซื้ออะไรนะครับแม้กระทั่งผ่านปีที่1ที่2ที่3ไปก็ตามเราจะต้องมานั่งทบทวนว่าเอาแล้วระบบ IT ที่มันรองรับธุรกิจของเราณปัจจุบัน Demand Management หมายความว่าไง Total System ทั้งระบบที่มันเสิร์ฟธุรกิจของเราเองนะฮะระบบทั้งหมดนะมันจะเป็นระบบเราโฟกัสแค่ IT แล้วกันจะได้ไม่เยอะระบบที่เราดูแลให้บริการ User ให้บริการธุรกิจและให้บริการลูกค้าเราอยู่ณปัจจุบัน 1. ปริมาณการใช้งานของมันเนี่ยเหมาะสมหรือไม่เราจะต้องวินิจฉัยและวิเคราะห์ว่านะครับอันไหนบ้างที่ยังอยู่ในคอนโทรลอันไหนบ้างที่จะปริมๆและไม่ได้อยู่ในคอนโทรลอันที่ไม่อยู่ในคอนโทรลเราก็ต้องวางแผนเพื่อที่จะสเกลอะไรสเกลอัพมันก็ได้หรือจะสเกลเอาท์มันออกไปและไม่ว่าคุณจะเพิ่มดีมานด์ของระบบเพื่อให้รองรับการใช้งานปริมาณ supply ต่างๆหรือความต้องการต่างๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันขนาดไหนนะพูดภาษาอังกฤษแล้วอย่าสงสัยนะแต่เอาเป็นพูดภาษาไทยว่าพอมันมีความต้องการเราก็ต้องเสิร์ฟถูกไหมดังนั้นเราก็ต้องวินิจฉัยว่าปีนี้โอเคเราเคย estimate ไว้นะอุปกรณ์มันก็ไหลไปนั่นแหละ3ปี5ปีหรือ1ปีก็แล้วแต่มันยังมีเรื่องที่ว่าแล้ว business ของเรามันดันโตมากไอ้พวกนี้เราเองเนี่ยได้ดูหรือยังแล้วแพลนจะต้องขยายมันหรืออย่างไรอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่คุณจะต้องเตรียมการเตรียมการที่ว่าคือ
ก็ต้องรู้ว่าณปัจจุบันเนี่ยแล้วสถานะขององค์กรเราเนี่ยใช้ไอทีเนี่ยในระดับใดกับสิ่งที่มีอยู่มันก็คือ demand management นั่นแหละนะไอที่พูดมาดูงงสำหรับน้องๆแต่พี่กำลังจะบอกว่ามันก็ไม่น่าจะงงเพราะกำลังบอกว่าไม่ว่าเราจะซื้อของแล้วไปสดๆร้อนๆซื้อของแล้วเมื่อ2 ปีที่แล้วซื้อของตอนไหนก็ตามในทุกๆปีเราจะต้องมีหน้าที่ในการทบทวนว่าไอ้ระบบไอทีที่เราดูแลอยู่นะครับมันจะต้องพัฒนาจะต้อง maintenance จะต้องดูแลให้มันรองรับ business ของเราจะทำให้มันเขาเรียกว่าอะไรนะยุคนี้มันจะมีคำหนึ่งที่พูดว่าระบบ IT ของเราเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะใช้คำอะไรนะเรียกว่าอะไรนะยั่งยืนหรือเปล่ากับธุรกิจของเรายั่งยืนไม่พอแล้วมันรองรับธุรกิจหรือเปล่าเนี่ยคือหัวข้อที่ผมจะโปรยไว้นะโปรยซะเยอะเลยนะครับก่อนที่เข้าสู่เนื้อหาขออนุญาตสวับอย่างนี้ได้ไหมสวับไปขอบคุณคนที่สนับสนุนช่อง Tech Adopt ก่อนนะครับอันดับแรกผมเองก็ต้องขอบคุณพวกเราทุกคนนะอาจจะไม่ได้เจอหน้าผมนะต้องขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับที่สนับสนุนช่อง Tech Adopt นะครับแต่ก็ต้องขอบคุณเขาเหล่านี้นะครับที่สนับสนุนช่อง Tech Adopt เพราะเขาเป็นคนที่นะครับเขาเรียกว่าเป็นเมมเบอร์จอยเมมเบอร์ซึ่งผมอยากเชิญชวนพวกเราเหลือเกินนะครับมาช่วยจอยช่อง Tech Adopt เยอะๆเป็นร้อยๆคนเลยพี่รักจะได้มีพลังเอาความรู้ประสบการณ์มาถ่ายทอดให้พวกเราไงนะผมขอขอบคุณด้านล่างสุดเลยคือคุณโดมจันทพัฒน์คุณโดมเนี่ยสนับสนุนช่องตั้งแต่แรกเลยคุณโดมเนี่ยเคยสนับสนุน VVIP ด้วยนะครับแต่ก็ต้องไม่ได้โทษคุณโดมอะไรเพราะว่าผมเองเนี่ยยังไม่ได้ตกผลึกว่า VVIP 750 บาทซับไคเบอร์ที่จอยเมมเบอร์ผมจะได้อะไรอันนี้ไม่ผิดเลยแต่ผมขอนะครับผมขอขอบคุณมากๆที่คุณโดมเนี่ยนะครับให้ความสำคัญแล้วก็สนับสนุนช่อง Tech Adopt มามีโอกาสนะครับผมจะเชิญมาเนี่ยสาวก Tech Adopt ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยในลิสต์นี้นะครับถ้าอยู่กันไปยาวๆนะครับผมจะเชิญมาที่เชียงใหม่นะครับอันนี้ต้องบอกว่าขอโอกาสผมหน่อยคุณโดมจันทพัฒน์คุณระพีพัฒน์จินตการคุณทิวาเต็มอ่อนคุณแอปแลเบลนะครับคุณวิรุณพัฒน์คุณนะครับคนที่เป็นสาวก Tech Adopt มี2 ท่านนะครับนอกนั้นก็เป็นเราแฟนพันธุ์แท้ขอบคุณมาก3 ท่านนะครับ3 ท่านสาวก Tech Adopt 3 ท่านนะครับคุณประวานะครับคุณจินเทคขอบคุณคุณจินเทคครับคุณจินเทคก็สนับสนุนช่องมาอย่างยาวนานนะครับคุณนินเจนะครับก็สนับสนุนช่องมาอย่างยาวนานจะสังเกตว่ามีคำว่ารีจอยก็ต้องบอกพวกเรานะครับว่าคำว่ารีจอยหมายความว่าเพื่อนๆเขากลับมาหาช่อง Tech Adopt เราอันนี้ผมขอบคุณมากๆผมขอบคุณมากๆที่กลับมาหากันนะครับต่อให้อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลาก็ไปมาก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับคุณนินเจก็เข้ามาแล้วก็เข้ามาปฏิสัมพันธ์กับผมนะครับคุณก็ซิล่าใช่ไหมครับก็ซิล่านะครับคุณอะไรฮะพงกรคุณ NT Solution นะครับคุณนี่01อยู่เลยนะเพิ่งมานะตอนที่ผมคุยอยู่เนี่ยคุณทวิตนะครับเหล่านี้ผมขอขอบคุณเมมเบอร์ที่จอยช่อง Tech Adopt ทุกคนนะขอบคุณจากใจเลยครับในอนาคตผมจะพัฒนาการช่อง Tech Adopt เนี่ยให้มันเกิดประโยชน์กับพวกเรามากยิ่งขึ้นนะทีนี้นะครับในเมื่อคุยตรงนี้แล้วขออนุญาตกลับเข้ามาตรงสาระที่อยากคุยกับพวกเราทั้งนั้นเลยนะครับทำไมผมถึงจะมาคุยว่างานหลักก็ต้องดูนะครับงบประมาณก็ต้องทำนะสาระสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่าเมื่อเราเป็นคน IT เดิมทีเราอาจจะเป็นซัพพอร์ตบ้างเป็น IT Engineer บ้างเป็นอะไรก็ตามบ้างนะครับพี่รักอยากจะยกระดับพวกเราขึ้นมาแล้วก็ให้พวกเราได้รู้นะครับได้รู้ข้อมูลนะครับว่า
ในการที่พวกเราทำงานไปถึงจุดๆหนึ่งเราจะต้องเป็นคนตัดสินใจจะต้องเป็นคนบริหารเรายังไม่มีประสบการณ์เรายังไม่ถึงขั้นก็ช่างเถอะสาระสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่าเรา define และนิยามตัวเองเป็นอย่างไรเราไม่ได้เป็น IT support ตลอดเวลานะครับนะเราต้องขยับขึ้นมานะครับอาจจะเกี่ยวข้องกับตัวเลขอะไรต่างๆบ้างมีแรงกดดันอะไรต่างๆบ้างพี่จะบอกว่าการเติบโตไหนล่ะที่ไม่มีแรงกดดันคุณจะเติบโตคุณจะเจริญก้าวหน้าโดยไม่มีแรงกดดันมันเป็นไปได้เหรอมันไม่ได้คุณจะทำได้ยังไงฮะถ้าคุณนึกถึงชีวิตธรรมดาของคุณคือเป็นคนโสดอิสระมีแฟนก็ได้อะมีแฟนก็ได้เป็นคนโสดที่มีแฟนก็ได้แต่ยังไม่แต่งงานนะครับความรับผิดชอบอาจจะไม่ได้อะไรมากแต่คุณจะก้าวหน้าในชีวิตของคุณคุณจะต้องเดินหน้าต่อไปถ้าไม่ใช่เรื่องครอบครัวก็เรื่องหน้าที่การงานถ้าหน้าที่การงานทุกคนก็ต้องรู้นี่ว่าเมื่อเติบโตมากยิ่งขึ้นอยากจะได้ผลลัพธ์ผลตอบแทนที่ดีมากยิ่งขึ้นมันมีเหรอยิ่งเติบโตยิ่งผลความรับผิดชอบน้อยมันไม่มีไงยิ่งคนที่เคยโสดแต่งงานคุณก็ต้องรับผิดชอบภรรยาของคุณครอบครัวของคุณเมื่อคุณมีลูกคุณก็ต้องวางแผนครอบครัวคุณก็ต้องดูค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆนะในชีวิตประจำวันของพวกเราเนี่ยมันเจอเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับในงานของเราเมื่อเราเติบโตโดยเฉพาะเรื่องงานนี่แหละเมื่อเราเติบโตขึ้นไปทุกคนที่ได้เลื่อนและเติบโตในหน้าที่การงานไม่มีใครนะไม่มีใครหรอกที่จะเติบโตโดยปราศจากความรับผิดชอบที่เยอะขึ้นมันไม่มีใครฮะคุณจะต้องตาสว่างตรงนี้และเข้าใจคุณอยากเติบโตไหมล่ะคุณอยากเติบโตหน้าที่ของคุณเพียงอย่างเดียวคือก็ยอมรับและพัฒนาตัวเองให้พร้อมกับที่จะรับผิดชอบถ้าคุณพัฒนาตัวเองมากเพียงพอไอ้เรื่องที่คุณจะต้องรับผิดชอบมันก็ง่ายแต่ถ้าคุณไม่พร้อมเลยคุณก็อยู่ตรงจุดเดิมนั่นแหละใช่ไหมครับนะแต่นี้พี่รักต้องขอโทษไม่ได้มีเจตนาถ้าคุณสบายใจที่จุดนั้นแฮปปี้นะจุดนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะไม่ใช่ว่าเรื่องที่ไม่ดีนะครับแต่ผมกำลังพูดถึงคนที่กำลังเริ่มเติบโตก็ต้องมีภาระความรับผิดชอบที่มากยิ่งขึ้นเพราะอยากจะได้ผลตอบแทนมากขึ้นต่อให้ไม่อยากได้ผลตอบแทนมากขึ้นสำหรับผมก็จะยัดเยียดให้คุณเหมือนกันเพราะคุณเก่งไงคุณเก่งคุณก็ต้องได้รับผลตอบแทนที่ดีขึ้นในขณะเดียวกันผมก็อยากให้คุณรับผิดชอบมากขึ้นคุณจะได้เก่งขึ้นถ้าทำงานกับพี่รักนะดังนั้นเนี่ยนะครับพอเราถึงจุดหนึ่งในการทำงานด้านไอทีขององค์กรสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือ1งานหลักก็ต้องทำแน่นอนถ้าเราเป็น IT Manager Director เลเวลพวกนี้ก่อนนะครับคุณจะต้องดูซอฟต์แวร์เหรอแอปพลิเคชันเหรอ Business Code Application มี Workload เยอะคุณต้องดู IT Infrastructure System Infrastructure Network Infrastructure นะคุณก็ต้องดูไปอันนี้คืองานหลักนะครับหน้าที่ของคุณก็คือโอเคคุณมีทีมงานคุณมีลูกน้องคุณก็คอยดูในฐานที่เป็นแมเนเจอร์แต่ถึงจุดหนึ่งพี่รักบอกเลยว่าทุกๆองค์กรเนี่ยเวลามีการใช้ IT กับธุรกิจโดยเฉพาะยุค Digital Transformation มันจะเกิดว่านะครับมันจะเกิดว่าเมื่อคุณใช้ไปแม้กระทั่งอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆมันยังมีประกันใช่ไหมมันยังมีความล้าหลังสเปคมันเสื่อมถอยถึงเวลาคุณก็ต้องตีว่าไออุปกรณ์ Client Device เหล่านี้คุณจะให้มันกี่ปีแล้วคุณจะต้องเปลี่ยนคุณก็ต้องการที่จะเปลี่ยนได้คุณก็ต้องตั้งงบประมาณมาแล้วระบบเซิร์ฟเวอร์ส่วนกลางระบบที่คุณดูแลอยู่คุณเป็น IT Manager ผมไม่ได้พูดถึงว่าเซิร์ฟเวอร์ Network Storage หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับพอเราเป็น Manager งานหลักของเราคืองานบริหารทีมงานถ้าเราไม่ใช่ IT Manager มีจำกัดเราก็มีหน้าที่ Maintain ดูแลบริหารการให้ระบบมันรองรับ Business ได้
แต่การที่มันจะรองรับ business ได้นะครับมันต้องทำงานต่อไปคุณก็ต้องมานั่งดูว่าอันที่ 1ปัจจุบันระบบที่เราใช้งานอยู่1 performance มันดีใช่ไหมถ้ามันดีอันที่2ระบบของเราอะไรจะเต็มอะไรจะมีแนวโน้มว่าไม่เพียงพอก็คือ demand management ดูซิว่า demand การใช้งานไม่ว่าจะเป็น network storage นะครับโดยเฉพาะด้าน IT เนี่ยอะไรที่มันคอนซูมมากที่สุดก็คืออย่างเช่นพื้นที่จัดเก็บข้อมูลอันที่2ก็อย่างเช่น memory นะครับอันที่3ก็ CPU นี่บอกเลยว่าเทคโนโลยีมันพัฒนาไปไกลมากทำให้ CPU เนี่ย CPU นะมันเหลือต่อมาก็เป็นเรื่อง Network ไม่ใช่แค่ Network ในห้อง Data Center ก็เป็น Network ทั้ง Wireless Network และ Wire Network ที่เป็นสายคุณก็ต้องดีมานคุณก็ต้องดูว่าองค์กรของคุณเป็นองค์กรสมัยใหม่หรือองค์กรสมัยใหม่ดูยังไงล่ะก็ดูว่าทั้งหมดทั้งมวลเดิมพฤติกรรมของ User ขององค์กรเราเนี่ยใช้ PC แต่ปัจจุบันแบบที่1คือเริ่มเปลี่ยนจาก PC มาเป็นโน้ตบุ๊กเดิมทีมี PC 200 เครื่องปัจจุบันเนี่ยโน้ตบุ๊ก150 เครื่อง PC เหลือ50 เครื่องอันนี้ก็เปลี่ยนแล้วนะต่อมาก็คือพอมันเปลี่ยนไปอย่างนั้นระบบเครือข่ายเดิมทีเคยเป็น LAN เราก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นไร้สายเนี่ยทุกคนจะรู้จริงๆไอ้ที่ผมพูดให้ฟังเนี่ยนะครับมันอาจจะแมปปิ้งกับซีนาริโอของหลายๆองค์กรเลยได้เลยนะครับได้เลยแต่หลายๆองค์กรบอกเลยนะครับทุกวันนี้ใช้ไวเลสมากกว่าสายนะครับแต่ระบบสายก็ยังคงไว้แล้วก็มาใช้ไวเลสมากกว่าแล้วก็จะเริ่มมีปัญหาเรื่องไวเลสเพราะว่าอะไรนะครับไวเลสมันมีหลายๆเจเนอเรชันนะครับดังนั้นคุณก็ต้องดูดีมานด์ดูเทคโนโลยีว่าไวเลสเองเนี่ยมันรองรับนะครับการเกาะของ User เนี่ยหารกันมันได้ Capacity ได้ Demand ที่ดีไหมเดี๋ยวจะเจอปัญหาอันนี้จะเล่าให้ฟังนะครับต่อมานะครับระบบ Capacity Server System ส่วนกลางเป็น Firewall เป็นแรงต่างอินเทอร์เน็ตก็มีการพัฒนาความเร็วที่สูงมากยิ่งขึ้นในขณะที่นะครับ Network Throughput ของระบบสำคัญที่มันคุยกันเฉพาะภายในระบบก็ต้องการ Throughput ที่มันเยอะขึ้น Latency ที่น้อยลงต้องทำไงเรื่อง Network Demand ก็เริ่มมาแล้วแสดงว่ามันเริ่มที่จะเกิดปัญหาเพราะว่า Data มันเยอะมากมันก็ต้อง Communicate กันภายในระบบมากแอปพลิเคชันก็ส่งข้อมูลกันเยอะมากแต่ระบบ Network ของเราก็ยังเก่าแก่ซึ่งปัจจุบันยังพอรองรับได้เราเองก็ต้อง inspection นะครับอันนี้ผมพูดถึงเรื่องเก่าๆแต่อยากจะบอกพวกเราว่านะครับถ้าเราไม่ทำเรื่องงบประมาณเนี่ยปัญหาของเราก็คือระบบ IT ของเราเองเนี่ยมันก็จะล้าหลังและไม่รองรับกับ business ณ ปัจจุบันเนี่ยผมเองเนี่ยโดยเฉพาะตั้งแต่เดือนที่แล้วถึงปัจจุบันนะครับผมเองก็ได้มีการได้ช่วยเหลือลูกค้าของ White Solution เองเนี่ยนะเพื่อที่จะทำอะไรนะครับก็ช่วยเหลือลูกค้าของ White Solution เองเนี่ยในการที่จะ support เรื่องระบบตอนนี้เป็นยังไงน่าจะขยายอะไรต่างๆไหมอันนี้ก็ได้ support นะครับก็ต้องทำตอนนี้เนี่ยอยากจะบอกพวกเราทุกคนว่าทุกๆองค์กรแหละครับสิ่งที่คุณต้องทำต้องดูและปฏิเสธมันไม่ได้มันคือหน้าที่สำคัญเลยก็คือดูเรื่องงบประมาณแน่นอนเมื่อไหร่ก็ตามคุณได้แตะเรื่องงบประมาณหมายความว่าคุณสำคัญขออนุญาตนะจิบกาแฟนิดนึงจะสังเกตนะว่าไอ้กาแฟนี่มันเป็นกาแฟนกฮูกเพราะว่านกฮูกแปลว่า wise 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 แปลว่าปัญญานั่นแหละผมตั้งชื่อบริษัทตามนกฮูกนี่แหละเป็นผู้รู้ปัญญามันก็ต้อง
เจอนั่นโน่นนี่แล้วสกัดมาเป็นปัญญาอ่ะมาคุยต่อนอกเรื่องนิดนึงนะครับดังนั้นคนที่ได้แตะเรื่องงบประมาณน่ะมันก็คือคนที่เข้าใจมีความรับผิดชอบมากเพียงพอคุณก็คือเริ่ม seniority นะครับอย่าไปสนใจเรื่องตำแหน่ง manager อะไรเลยมันไม่สำคัญเพราะถ้าคุณถือตำแหน่งเป็นหลักคุณก็ไม่ได้พัฒนา IT ในองค์กรนะครับสาระสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่าคุณจะต้องพัฒนา IT ในองค์กรดังนั้นก็จะมีคนมาถามคุณว่าเราต้องทำบัดเจ็ตจะซื้ออะไรเพิ่มไหมคุณรักจะต้องต่อ MA อะไรไหมจะต้องต่ออะไรไหมแอนตี้ไวรัสไหมเซิร์ฟเวอร์บทประกันหรือยังนั่นนู่นนี่ต่างหรือเราต้องซื้อฮาร์ดดิสก์เพิ่มซื้อแรมเพิ่มอะไรไหมต่างนั่นไงซื้อปรินเตอร์เพิ่มไหมซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่ไหมถึงรอบแล้วนะนั่นไงครับถามว่าคนเดียวเนี่ยทำไหวไหมถ้าองค์กรใหญ่ก็ระเบิดหัวระเบิดไปเลยเพราะเรื่องงบประมาณเนี่ยถ้ามาลุมแค่คนเดียวไม่พอดังนั้นเนี่ยถ้าคุณมีทรัพยากรบุคคลด้าน IT น้อยต้องทำไว้เนิ่นๆต้องทำไว้เนิ่นๆงานหลักปฏิเสธไม่ได้แต่งานหลักถ้าติดตามช่อง Tech Adopt ไปเรื่อยๆช่อง Tech Adopt เนี่ยมี Key Concept ในการคิดเหมือน White Solution คิดก็คือ less for more เราจะต้องใช้เวลาน้อยๆแต่เกิดประสิทธิภาพดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำก็คือเข้าใจระบบ IT ของตนเองอย่างท่องแท้ถ้าคุณไม่เข้าใจระบบ IT ของตนเองอย่างท่องแท้ติดต่อแชทใต้คลิปวิดีโอนี้เลยว่าพี่รักจะช่วยแนะนำอย่างไรนะครับคำแนะนำของผมเนี่ยจะช่วยคุณแบ่งเบาภาระงานผมกล้าคอนเฟิร์มได้เลยนะครับไม่ได้พูดเล่นนะกล้าคอนเฟิร์มได้เลยนะครับติดต่อไว้โซลูชันได้เลยพี่ไม่มาโฆษณาขายเลยหรอกไหนๆก็ต้องทำช่อง YouTube นะครับน้องๆมาถามพี่นั่นโน่นนี่ติดต่อนี่เลยเดี๋ยวจะให้คลิปใต้เนี่ยช่อง Facebook ช่องไว้โซลูชันนะเพราะว่าเราจะทำงานให้กันคลิปเนี่ยก็ไกด์ไลน์ฟรีๆแต่ถ้าจะลงรายละเอียดก็ติดต่อในเชิง Official เลยนะแล้วกันนะครับดังนั้นเนี่ยงานหลักก็ต้องทำไปงานหลักจะแบ่งเบาได้คุณต้องออกแบบระบบ IT ของคุณอย่างเข้าใจถ้าคุณเข้าใจออกแบบถูกต้องปัญหาจะน้อยปัญหาที่ปวดหัวมากที่สุดของคน IT ไม่ได้อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ไม่ได้อยู่ที่ Data Center ถ้ามันอยู่ที่ Data Center หมายความว่าคนที่ดูแลระบบให้คุณหรือคุณเองไม่เจ๋งพอพี่กล้าบอกนี้เลยหมายความว่าดีไซน์ไม่ดีพอออกแบบไม่ถูกต้องและยังไม่เข้าใจปัญหาต้นตอที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันอันนั้นไม่โอเคอันนี้ Data Center นะแน่นอนว่าถ้า Data Center ออกแบบไม่ถูกต้องไม่ได้หมายถึงแค่เซิร์ฟเวอร์นะคุณมีระบบ Database AD User Client เป็นพันๆคุณออกแบบไม่ถูกต้องชีวิตจะไม่อยู่สงบสุขพี่กล้าบอกเลยพี่รักถึงบอกว่าขีดความสามารถหลักหลายๆองค์กรเนี่ยต่อให้คุณบอกว่ามี IP นั่นนู่นนี่ใช่สำคัญมากด้วยแต่คุณจัดการ client อยู่ที่ไหนฮะอยู่ที่คอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลยและอยู่บน Active Directory ซึ่งอยู่บนอะไร Windows Server มันไม่ได้อยู่บน Linux มันอยู่บน Windows Server แต่คุณดันไม่เข้าใจความโกลาหลมันไม่ได้เกิดจากแอปพลิเคชัน ERP อาจจะเกิดจากไอ้พวกนี้ก็ได้หรือเกิดจากอื่นๆหรือเกิดจาก Client Error User Error Human Error ก็ได้แต่ถ้าคุณวางไอ้ระบบ System Infrastructure ซึ่งส่วนหนึ่งคือ Active Directory หรือคุณมี Exchange หรือคุณมีเมลอยู่ข้างนอก Office 365หรือคุณมีไฟล์แชร์หรือคุณมีแอปพลิเคชันอย่างไม่ถูกต้องไองานหลักคุณก็วุ่นวายดังนั้นเนี่ยไอข้อนี้ที่แวะมาเนี่ยจะบอกแค่ว่าคุณเข้าใจระบบ IT ของคุณหรือยังคุณเข้าใจหรือยังว่า root cause หรือปัญหาของคุณคืออะไรถ้าคุณไม่เข้าใจนรกมาเยือนแน่นอนงานหลักก็เอาชีวิตไม่รอดนะครับ
ถ้าคุณต้องมานั่งทำงบประมาณอีกชีวิตไม่ใช่ไม่รอดอย่างเดียวชีวิตจะบัดซบดังนั้นส่วนที่1งานหลักคุณจะต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้และเอาอยู่ถ้าคุณไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้มีปัญหาคุณก็ติดต่อภายใต้แชทนี้มานะครับพี่รักเองก็มีทีมที่จะช่วยนะมีทีมที่จะช่วยนะครับแต่ไม่ติดต่อก็แล้วไปถึงเวลาหนึ่งคุณจะถึงจุดสุดยอดของคุณแหละนะครับถึงจุดแบบพีคของคุณนะครับทีนี้เนี่ยดังนั้นเนี่ยถ้าเราจัดการระบบ IT ของเรานะครับทุกอย่างดีสิ่งที่เราจะต้องเตรียมใจและรับเลยในฐานะที่เราเป็นลีดเดอร์นั่นก็คือการวางแผนงบประมาณด้าน IT นะครับจะเอายังไงดีกับชีวิตก็ต้องตัดสินใจว่าโอเคในเมื่อเป็นบทบาทของเราจะต้องทำก็คือขยายศักยภาพขีดความสามารถของตนเองซะยอมรับซะว่าเราไม่ทำเราก็จะมีปัญหาเหมือนกันแทนที่จะนิเกทีฟเช่นนั้นก็พร้อมซะว่าโอเคอะไรจะมาก็ต้องมานะครับถือโอกาสนี้เป็นการขยายศักยภาพของตนเองซะขยายยังไงก็มาดูอินฟราสตรัคเจอร์คุณจะวางแผนมันคุณก็ต้องเข้าใจว่าตอนเนี้ยดีมานด์ของมันเนี่ยมันรองรับกับการใช้งานได้ไหมนะดีมานด์ซัพพลายดีมานด์ใช่ไหมซัพพลายแอนด์ดีมานด์เนี่ยมันมีเพียงพอไหมดีมานด์เนี่ยซัพพลายก็ไอสิ่งที่เรามีอยู่จะบอกว่าไงเขาเรียกว่าดีมานด์แมネจเมนต์ดูซิว่าปัจจุบันเนี่ยมันเพียงพอหรือเปล่าจะต้องซัพพลายอย่างไรถึงมันจะดีขึ้นพอเราเข้าใจระบบของเรานี้เนี่ยดีออกแบบดีปัญหาน้อยอยู่แล้วแต่มันอาจจะต้องต่ออายุแอนตี้ไวรัส subscription ทุกปีหรือ3ปีขึ้นอยู่กับเราซื้อเซิร์ฟเวอร์ที่เราซื้อเพิ่งซื้อไม่มีปัญหาใช้ต่อยาวๆ storage อะไรก็ตามฮาร์ดแวร์อะไรก็ตามที่ซื้อแล้วรับประกันยาวๆหลายๆปีไม่มีปัญหาแต่ใช้มาแล้วหลายๆปีจะหมดประกันแผนบัดเจ็ตในการต่อซะเพราะมันถูกกว่าการซื้อใหม่และเท่าที่เช็คดูแล้วไม่มีปัญหามันยังใช้ของเก่าได้เพราะธุรกิจเราโตก็จริงแต่มันไม่ได้สูบทรัพยากรมากกว่าที่เราออกแบบไว้ก็ต่อ MA มันเวลามันอะไรเสียจะมีการเข้ามารีเพชอะไรที่มันเสียเขาเรียกว่านะครับการที่มารีเพชตรงนี้เขาเรียกว่าบริการที่เป็น SLA เวลาเราซื้ออะไรเราก็ต้องนึกถึง Service Level ที่มัน matching กับ business เราจะได้ไม่เหนื่อยอย่างเช่นเราซื้อเซิร์ฟเวอร์มันมี 24x7x4 4-hour response พอประสานงานกันปุ๊บเขาจะมา replacement อุปกรณ์ให้เราภายในติด response ภายใน4ชั่วโมงนะครับภายใน8ชั่วโมงหรือภายในเนี้ยแล้วแต่คุยเนี่ยนะครับเขาจะทำ level ของ service เนี่ยให้มันดีที่สุดนะครับถ้ามันมีเลยเนี่ยบางทีเนี่ยผมคอให้ลูกน้องคอเนี่ย1ชั่วโมงก็ได้แล้วอย่างเช่น disk RAM ได้เลยอะไรก็ตามที่มัน store อย่างโดยเฉพาะคนที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยบอกเลยโคตรเร็วอย่างอยู่เชียงใหม่เนี่ยในอำเภอเมืองก็เร็วเหมือนกันเพราะเขามีดีโป้ที่สนามบินเชียงใหม่เนี่ยเรื่องพวกนี้รู้ไหมคุณรู้ไหมนะครับดังนั้นเรื่องพวกนี้ก็เหมือนกันไฟวอลคุณซื้อมามี MA 1 ปีอะไรพวกไหนก็ตามที่เกี่ยวกับ security คุณต้องวางแผนทุกปีคุณก็ต้องมาวางแผนว่าคุณมีอะไรบ้าง anti rat firewall ตระกูลพวกนี้ที่จะต้องทุกปีหรือแม้กระทั่งซอฟต์แวร์แบ็กอัพคุณเป็น subscription โดยมากจะต่อแค่1 ปีคุณก็ต้องมาวางแผน list ออกมาว่าที่จะต้องที่จะต้องต่อ MA และ subscription ทุกๆ1 ปีมันมีอะไรบ้างมีอยู่5รายการ10รายการ list มานะครับก็เวิร์กกับคนที่คุณทำงานด้วยบริษัท IT อย่าง White Solution อย่างเงี้ยนะครับผมก็จะ list ให้คุณมี5รายการคุณก็ต่อ MA คุณจะไปต่อใครก็ได้แต่ดีสุดคือต่อกับไอ้คนที่มันรู้เรื่องระบบที่ทำให้คุณกับราคาที่ไม่ได้เวอร์วังนะถ้าเวอร์วังก็คุณไปดูว่ามันดีอยู่ราคาขึ้นยังไงคุณก็ต่อกับคนที่เขาทำระบบให้คุณนั่นแหละดีสุดซื้อใหม่คุณก็ไปเปรียบเทียบตามสบายเลย
แต่ถ้าคุณคัดเลือกใครแล้วดูระบบนี้นะครับถ้าเขาบริการดีคุณก็ต่อเข้าไปเลยบริษัทไหนๆก็ไหนๆต่อไปเลยนะครับถ้าคุณจะต้องสวิตชิ่งไปอีกบริษัทใหม่เดี๋ยวต้องมานั่งอย่าคิดว่าการต่อ MA มันคือต่อ Subscriber นั่นเสร็จนะไอ้บริษัทใหม่มาคุณจะคุยกับมันเนี่ยบางทีเนี่ยแค่บอกว่าต่อราคา Subscriber เรื่อง Backup เรื่อง Firewall นะครับถ้าคุณไปต่อกับบริษัทใหม่บริษัทเก่าหลุดไปอันนี้มีปัญหานะมีปัญหาคือคุณคุยกับบริษัทใหม่เขาอาจจะบอกต่อ MA กับผมเฉยๆพี่มันอัปเดตแล้วบล็อกแต่คุณมันไม่ได้ cover เรื่อง firewall policy นะนั่นโน่นนี่ขาดทุนเลยเสียคนที่ไว้วางใจที่จะมาให้ความรู้คุณเลยด้วยที่เห็นแก่เงินซื้อถูกนะครับหรืออาจจะซื้อแพงกว่าก็ได้อย่าไปคิดอย่างนั้นต้องคิดถึงว่านะครับต่อ MA เนี่ยถ้าคนเดิมไม่ได้ช่วยนะคุณก็ต่อกับเขาเพราะว่าเขาเข้าใจระบบแม้กระทั่งคุณเปลี่ยนระบบเดิมไปสู่ระบบใหม่ถ้าไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองนะไอคนใหม่มาดูระบบเนี่ยนะครับแบบที่หนึ่งเลยนะครับคุณอยากจะเปลี่ยนระบบใหม่แล้วให้ผู้บริการใหม่มาดูเปลี่ยนเชิญตามสบายเลยอันนี้ไม่ทักท้วงไปรับผลกรรมของคุณซะหรือคุณอาจจะได้กรรมดีก็ได้ถ้าสมมติบริษัทนั้นเนี่ยเข้าใจดีซึ่งโดยปกติแบบนี้เป็นเชิงการเมืองนะครับแต่เชิงคุณค่าของธุรกิจคือระบบมันมีความซับซ้อนนะครับเปลี่ยนผู้ให้บริการใหม่มาดูนะครับบอกเลยแนวความคิดมันต่างกันวิธีดีไซน์มันก็ต่างกันประสบการณ์ก็ต่างกันถ้าเขาไม่เข้าใจเนี่ยคุณก็นรกได้แต่โชคดีถ้าเขาเข้าใจนะครับก็อีกเรื่องนึงก็จะบอกนะครับแต่ท้ายที่สุดกำลังจะบอกว่าการที่เราเนี่ยมาดูเรื่องของงบประมาณเนี่ยมันเป็นเรื่องจำเป็นดังนั้นถ้าพี่รักจะแนะนำคุณก็คือคุณไปดูปีงบประมาณของบริษัทที่คุณดูแลองค์กรที่คุณดูแลซะว่าปีงบประมาณมันเป็นลูปหมายความว่ามันเริ่มต้นตอนไหนปี66เริ่มต้นตอนไหนนะครับเพราะว่าปีงบประมาณของแต่ละองค์กรถ้าราชการเนี่ยเขาก็จะจบปีงบประมาณที่กันยาเริ่มปีงบใหม่ที่ตุลาอันนี้ราชการกึ่งราชการก็ว่ากันไปนะกลุ่มที่เป็นแนวราชการแต่ถ้าเป็นเอกชนก็อาจจะเริ่มต้นมกราถึงธันวาก็เป็นปีงบประมาณใหม่แต่ไม่เสมอไปนะครับหลายๆเอกชนเลยที่ผมเจอคือปีงบประมาณเริ่มต้นตั้งแต่สิ้นตุลานั่นแหละเหมือนกับราชการเลยก็มีนะครับหรืออาจจะพิสดารมากกว่านั้นก็แล้วแต่องค์กรอย่าลืมบางองค์กรเขาเป็นประเทศเขาเป็นบริษัทข้ามชาติเขาเป็นบริษัทข้ามชาติเขาอิงปีงบตามบริษัทแม่ดังนั้นเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า fiscal year เหรอไอ้พวกนี้มันจะตามบริษัทแม่มันอาจจะไม่เหมือนกับที่ผมพูดมาทั้ง2กรณีเริ่มตุลาและเริ่มมกรามันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับหน้าที่ของเราก็ต้องพัฒนาศักยภาพตัวเองคนที่ได้ดูศักยภาพคนที่พัฒนาศักยภาพตัวเองจนกระทั่งได้ดูงบประมาณหมายความว่าคุณถูกไว้วางใจนะ proud ภูมิใจในตนเองนะครับส่วนเรื่องการต่อรองนั่นนี่ผลประโยชน์ของคุณไม่ต้องต่อรองหรอกคนที่มีความสามารถองค์กรเขาเห็นคุณค่าอยู่แล้วไม่ต้องปากเขาก็รู้อยู่แล้วนะครับเรื่องเงินเป็นเรื่องเล็กๆที่เขาจะให้ในอัตราที่เหมาะสมเราก็ทำงานให้แฮปปี้ก็แค่นั้นไม่โฟกัสอะไรมากนะครับยกเว้นแต่มันไม่สมเหตุสมผลอันนั้นไปดูเป็นหลายๆคนไปนะครับดังนั้นในคลิปนี้พี่รักเองก็จะมาสรุปว่างานหลักดูไปครับคุณจะต้องดูงานหลักให้เจ๋งจะเจ๋งได้ไงก็ออกแบบให้ถูกเข้าใจว่าระบบจะเติบโตด้านไหนระบบตอนนี้เจอปัญหาด้านไหนมีจุดดีจุดด้อยจุดอ่อนเพราะอะไรเราออกแบบตรงนี้แทนที่เราจะจ่ายเงินเป็น10 ล้านณปัจจุบันเรามองว่าจ่าย5 ล้านก็พอแล้วเรารู้จุดอ่อนแล้วเราก็รู้ว่าจะต้องสเกลระบบของเราอย่างไรเพื่อให้มันไปสู่ความพร้อมใช้ในธุรกิจความต่อเนื่องในธุรกิจความปลอดภัยด้านข้อมูลและ
ความปลอดภัยด้านถูกโจมตีด้านไซเบอร์หรือความมั่นคงของข้อมูลเรารู้ดีเราก็ค่อยๆสเกลแล้วค่อยๆพัฒนาระบบไปจะได้ไม่ต้องจ่ายเยอะดังนั้นเราในฐานะที่เป็นคนไอทีเนี่ยในฐานะที่เราต้องวางแผนงบประมาณนะครับหนึ่งเลยเนี่ยอย่าเป็นคนดูงบประมาณแค่มีอะไรก็ซื้อๆไปคุณจะต้องเป็นคนที่ดูแลงบประมาณเชิงคนที่มีศักยภาพมี performance คือเข้าใจระบบอย่างตรงแท้พอเข้าใจอย่างตรงแท้มันมีอะไรที่ต้องเป็นฟิกคอร์สจ่ายแหละแต่มันมีอะไรที่ต้องไม่ใช่ฟิกคอร์สและเป็นไดนามิกที่ต้องท้าทายว่าคุณจะต้องตัดสินใจยังไงถ้าคุณตัดสินใจแบบกลัวๆคุณจะได้ซื้อใหม่แล้วก็คุณจะเพิ่ม budgeting ค่าใช้จ่ายให้กับองค์กรคุณเยอะแต่พอคุณรู้เยอะและคุณเข้าใจอย่างแท้คุณก็อาจจะช่วยองค์กรของคุณลงทุนเพิ่มนิดหน่อยรองรับธุรกิจได้ตอบโจทย์เช่นเดียวกันอันนี้คือศักยภาพที่เราจะทำให้กับองค์กรของเราได้ไม่ว่าเราจะเป็นเอกชนไม่ว่าเราจะเป็นนะครับต้องใช้งบประมาณจากภาษีประชาชนถ้าเรายึดหลักการนี้เราก็จะใช้งบประมาณที่มีอย่างคุ้มค่าเต็มศักยภาพนะครับและท้ายที่สุดเราก็จะเป็นคนที่เก่งขึ้นนี่แหละพี่รักอยากจะมาคุยแบบนี้นะครับดังนั้นงานหลักดูแลให้ดีอย่างเข้าใจอย่างถ่องแท้นะครับมีข้อมูลแวดล้อมรู้ด้วยว่าจะต้องพัฒนาอะไรรู้ว่าจะต้องรีนิวอะไรจะต้องซื้ออะไรในทุกๆปีในแผน1 ปี 3 ปี 5 ปีพอรู้เราจะทำบัดเจ็ตติ้งได้ง่ายพอเราทำตุ๊กตาของบัดเจ็ตติ้งได้นะครับในปีที่1ปีที่2ปีที่3นะครับหลังจากที่เราทำได้ตกผลึกนะครับมันจะถูกกล่อมเกลาเวอร์ชันของการทำงบประมาณโอเคมันอาจจะมีงบประมาณแบบแอดฮอคหรือฉุกเฉินบ้างก็ว่ากันไปต้องยืดหยุ่นแต่พอเราทำจนคุ้นชินเรื่องนี้จะเปลี่ยนเป็นจากยากเป็นง่ายเลยและเราเองก็จะนะครับช่วยเสิร์ฟธุรกิจหรือองค์กรที่เราทำงานอยู่สร้างคุณประโยชน์ให้องค์กรที่เราทำงานอยู่ได้อย่างเต็มที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพและมันคือความภาคภูมิใจซึ่งผมเองก็แฮปปี้กับเรื่องตรงนี้ที่ผมได้ช่วยเหลือลูกค้าของผมให้เซฟคอร์สให้เซฟงบประมาณเพราะว่า Byte Solution เองหรือช่อง Tech Adopt เองเราตั้งขึ้นมา DNA ของเราคือได้ช่วยเหลือได้เอาความรู้ไปช่วยพอมันช่วยลดคอสของลูกค้าเราก็ดีเมื่อธุรกิจเติบโตไปนะครับผสานกับวิธีคิดการออกแบบที่เราทำให้มันตอบโจทย์ได้ทั้งหมดถ้าเขาโตก็ลงทุนเพิ่มแค่นั้นเองเพราะมีกำไรเยอะก็เอามาลงทุนอย่างเหมาะสมนะครับก็อันนี้ก็ถือว่าให้พวกเราได้แนวคิดไปใช้แล้วก็สุดท้ายเองแล้วนะครับก็ทำให้พวกเราเนี่ยมีความภาคภูมิใจรู้สึกดีไงอะไรก็ตามที่เรารู้สึกดีเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์มากอะไรก็ตามที่เรารู้สึกดีนะครับมันจะขยายเรารู้สึกไม่ดีแล้วเราเอาเปรียบใครเนี่ยบอกเลยเรารู้สึกของถูกนะครับดังนั้นพี่รักก็อยากฝากไว้ว่าจงขยายศักยภาพตัวเองซะวันนี้ไม่ได้ทำงบประมาณฝึกซะช่วยเหลือที่จะทำเรื่องงบประมาณอย่างนะครับอย่างตรงไปตรงมาจำเป็นกับธุรกิจของเราองค์กรของเราจริงอย่าไปทำงบประมาณไอ้แบบที่ไร้สาระอย่าไปทำนะครับก็ขอบคุณพวกเราที่ติดตามขอบคุณพวกเราที่สมัครสมาชิกทุกคนในตอนนี้ที่จอยช่อง Tech Adopt อยู่แล้วมาสนับสนุนช่อง Tech Adopt นะครับตั้งแต่เหล่าแฟนพันธุ์แท้สาวก Tech Adopt แล้วก็ VVIP ขอบคุณพวกเราทุกคนอย่างซาบซึ้งใจนะครับผมเองเนี่ยก็ต้องขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าไอ้คลิปนี้มันจะสร้างประโยชน์ให้พวกเราและเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเราอย่าลืมครับวางแผนการทำงานวางแผนงบประมาณเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับทุกๆองค์กรเราเป็นคน IT ก็เช่นเดียวกันนะครับหวังว่าพวกเราจะนำความรู้นี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับองค์กรเราเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ